ลูกกำลังสุกครับนี่2 วันก็น่าจะสุกเริ่มเหลืองแล้วครับพันอะไรมะม่วงน้ำดอกไม้ครับกินไม่หมดคุณธนพรเอาลงไว้เยอะเลยอยากอยู่ใกล้ๆได้เนาะจะให้คุณธนพรป้าออนกินพวกที่เหลืองๆผมก็เอาลงอันนี้ชุดที่2นี่ครับนี่ชุดแรกเอาลงแล้วนี่ชุด2ขอบคุณมากครับยายบุญครับทักทายคุณยุทธพงศ์ขอบคุณมากครับคุณยุทธพงศ์ครับแกจัดน้ำดอกไม้จะหวานมากใช่ครับผมเอาลงเยอะนะคุณธนพรน่าจะกระสอบหนึ่งนะผมเอาลงสวัสดีคุณยงยุทธจากคุณธนพรครับผมจะเอาลงไงเอาลงแล้วก็วันที่17 18นี่ก็ผมก็ไม่ได้อยู่ไงผมก็จะไปอุบลไงดกจริงใช่ครับนี่ชุด2นะชุดแรกผมก็เอาลงกระสอบกว่าแล้วมั้งชุด2ก็เอาลงกระสอบหนึ่งละคุณยุทธพงศ์สวัสดีค่ะจากป้าออนครับ